ตอบปัญหาธรรมของศิษย์ที่ถามมาเราผู้ฟังก็เอาใจใส่ตรึกตรองพิจารณาเอาเป็นเยี่ยงอย่างเอาเป็นตัวอย่างเอาเป็นความรู้เมื่อเราประสบพบเห็นเข้าก็จะได้ไม่ต้องถามอันปัญญาความรู้นั้นเรียนอยู่ทุกวันจนกระทั่งตายก็ไม่หมดหรอกไม่หมดปัญญาอย่าว่าแต่ธรรมเลยแต่ของโลกแต่ธรรมนั้นถ้าใครเรียนจบในช่วงชีวิตนี้ไม่ต้องเรียนอีกแต่โลกมันไม่จบ แล้วก็ผู้ที่ไม่ถึงไหนคือเมื่อว่าทำตนได้ตกต่ำเพราะความประมาทเรินเร่อเพราะความเพลิดเพลินความสนุกความติดนิสัยเดิมของคนมันก็เป็นธรรมดาก็ยังมีกิเลสกันอยู่ฉะนั้นเมื่อเรารักจะเป็นคนดีเป็นคนมีบุญมีกุศลก็ต้องพยายามปรับปรุงตัวของเราให้มันละสิ่งที่ชั่วหยุดสิ่งที่ชั่วก็ทำแต่ความดีเราก็ต้องได้พบเหมือนผู้ที่เขาพบความดีกันอยู่แล้วนั่นแหละเพราะว่าธรรมะคือธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติรู้แล้วนำมาสั่งสอนเรานั้นเราเป็นผู้มีโชคทุกคนเราไม่นำเอาความดีของดีที่พบอยู่นี้มาใช้แล้วเราจะเอาอะไรเราจะต้องการอะไรเหมือนบางคนที่มีความคิดว่าเราทำไม่ได้อย่างนี้ไม่ถูกถ้าเราเป็นมนุษย์จริงมันก็ต้องทำได้แต่มนุษย์ปลอมมนุษย์ถึงมนุษย์นั้นมันทำไม่ได้พวกมนุษย์สเปรโตมนุษย์เปรตมนุษย์เดรัจฉานมนุษย์สัตว์เดรัจฉานมันทำไม่ได้จิตใจตกต่ำกลายเป็นมนุษย์แต่จิตใจต่ำทำไม่ได้ทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลเพราะจิตใจมันต่ำเพราะปัญญานี้ต้องเรียนรู้โดยจิตใจที่สะอาดปัญญาของธรรมะอาจจะเรียนโดยจิตใจสกปรกนี่ถ้าเป็นมนุษย์โซ่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก็ทำได้ดีคราวนี้ถ้าเป็นมนุษย์เทโวมนุษย์เทวดาคือพวกที่รักในศีลในธรรมรักแต่ความดีความชั่วไม่เอาเลยพวกนี้เป็นมนุษย์เทโวที่ยังทำความชั่วยังบกพร่องบ้างเป็นมนุษย์โซ่มีหลายอย่างมนุษย์เราอันนั้นก็ตั้งใจฟังปัญหาต่อไปนิมิต นมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงเมื่อวานนี้ตอนกลางวันผมได้จำวัดที่ทำพวกเขาก็ผมได้เห็นนิมิตนั่นว่าผมกำลังผลักรถไฟทางขบวนซึ่งรถไฟนั้นมีน้ำหนักมากและกับผมได้ผลักรถไฟถึงกองหมอนด้วยแต่ทองออกกำลังผลักรถไฟนั้นมากทีเดียว จนกับผมรู้สึกตัวทันทีจากการได้เห็นนิมิตดังกล่าวมานี้และได้พิจารณาเหตุผลว่าตัวของเราตัวของกับผมซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาทำไมมีแรงผลักรถไฟทั้งขบวนให้เคลื่อนที่ไปได้ครับดังนั้นกับผมขอถามหลวงพ่อดังนี้นะครับที่กับผมมีแรงผลักรถไฟทั้งขบวนนั้นเป็นเพราะกับผมมีแรงศรัทธาและความเพียรนั้นใช่หรือไม่ถูกแล้วนี่ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังของส่วนตัวของอาจารย์ข้อที่สองกับผมผลักรถไฟทั้งสองขบวนนั้นซึ่งมีรางรถไฟไปถึงทางตรงอย่างนั้นเป็นเพราะว่ากับผมได้ปฏิบัติธรรมได้ถูกต้องและถูกทางปฏิบัตินี่ก็ถูกอีกนั่นแหละที่ทางตรงนี้อยู่ในมรรคสมบูรณ์แล้วถูกต้องไม่ต้องพลอยแล้วนี่นิมิตแล้วรู้เองอย่างนี้นี่แหละปัญญาแต่ว่าถามเพื่อคลายสงสัยอีกทีเพื่อฟังคำจากอาจารย์อีกทีที่ถูกต้องอาจารย์รับรองว่าถูกเห็นนะข้อสาม รถไฟที่มีน้ำหนักมากทั้งสองขบวนนั้นคือคำสั่งสอนที่หลวงพ่อแสดงทำไว้ซึ่งเป็นการยากที่จะเข้าใจสำหรับมนุษย์บางคนดังนี้กระผมได้พิจารณากล่าวคือพระธรรมในการปฏิบัติซึ่งกระผมได้มาเปรียบเทียบกับรถไฟซึ่งมีน้ำหนักทั้งสองขบวนนั้นใช่หรือไม่นี่ก็ถูกอีกแล้วถูกปัญหามีสามข้อเรื่องนี้นั่นผู้ที่ต้องใช้ศรัทธาเรียกว่าผู้ที่สำเร็จลุล่วงถึงพระนิพพานได้มันมีอยู่สามอย่างคือหนึ่งศรัทธาธิกะสองวิริยาธิกะคือเพียรมากสามปัญญาธิกะคนที่พวกนี้หลุดพ้นได้เร็วได้สบายเพราะปัญญาอันนี้ผู้ที่มีศรัทธานั้นก็ต้องเพียรมากแต่ว่าไม่มากเหมือนผู้ที่มีวิริยะอย่างพระพุทธเจ้าก็มีสามประเภทที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้มาด้วยวิริยาธิกะคือต้องเพียรอย่างยิ่งต้องบำเพ็ญบารมีถึง16อาสงไขย100,000 กับจึงจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ประเภทที่สองพวกศรัทธาธิกะคือมีศรัทธาแก่กล้ามีความเชื่อเลื่อมใสในพระสัทธรรมและก็ปฏิบัติตามโดยไม่ย่อท้อให้เป็นปานกลางต้องบำเพ็ญบารมี8อาสงไขย100,000 กับจึงจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าคราวนี้ประเภทที่สามเป็นประเภทสูงเรียกว่าปัญญาธิกะหรือพุทธาธิกะก็ได้คือพอนี้มีปัญญาความเป็นบารมีน้อยไม่ต้องมากเพียง4อาสงไขย100,000 กับอย่างเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราเคารพอยู่สมัยศาสนานี้ที่เรียกว่าพระโคดมนี่บำเพ็ญบารมี4อาสงไขย100,000 กับสำเร็จด้วยปัญญาธิกะแต่พระพุทธเจ้าองค์ที่บำเพ็ญบารมีน้อยมีอายุน้อยบำเพ็ญบารมีมากตั้ง16อาสงไขยมีอายุยืนถึง80,000 ปีพระสัทธาธิกะแค่40,000 ปี 20,000 ปีพระพุทธเจ้าเรานับอายุพระศาสนาก็ 5,000 ปีในเข้าใจแค่นี้เรื่องไปดันรถไฟถ้าพูดถึงตามธรรมดาโลกมันเป็นไปไม่ได้รถตู้ตยตู้เก่านั้นคนหนึ่งพอรุนไปแต่ถ้ารถทั้งขบวนนั้นไปไม่รอดหรอกแต่ว่านิมิตนั้นเป็นนิมิตที่เปรียบเทียบมันหนักธรรมะถูกแล้วอันนี้เหมือนหลวงพ่อมันติดกับผู้อื่นหลวงพ่อไม่ได้ไปเห็นรถไฟกับเขาแต่หลวงพ่อเห็นรถไฟจอดอยู่หัวรถจักรอย่างเดียวหลวงพ่อขึ้นไปบนหัวรถจักรเลยแล้วก็ขับเลยเขารู้วิธีเขาใส่ฟืนใส่ไฟไม่ไอ้น้ำอยู่แล้วรู้วิธีว่าเปิดไออย่างไรรู้เดี๋ยวนั้นแหละแล้วก็สัญญาเขาเคยมีอยู่บ้างเคย
นั่งรถจักรไปขับพวกเพื่อนๆที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ครก็เคยดูเขาแล้วมันก็เอาของเก่าที่ดูนั่นแหละที่เห็นก็นั่นแหละก็มาใช้รถไฟมันก็ไปได้แล้วก็เราเร่งให้แรงขึ้นรถไฟมันก็รถจักรมันก็วิ่งเร็วอาจารย์นั้นไปแปลกไม่มีใครโดยสารองค์เดียวทีนี้ขับไปไปพบสะพานข้ามร่องสะพานมันขาดเมื่อสะพานมันขาดก็ใจมันก็รู้ว่าถ้าเราขับให้เร็วเข้ามันก็ข้ามสะพานนั้นได้กระโจนข้ามไปก็เร่งให้เร็วก็มันก็ข้ามได้จริงนั่นแหละนี่พอขับไปมองไปข้างหน้ามีภูเขาทั้งโลกดักหน้าทางรถไฟอยู่แต่ทีนี้มองแล้วว่าทางรถไฟมันไปทางเขานั่นแหละในใจมันก็นึกว่าเขาไปทางนั้นจะไปทางไหนรถไฟขับเต็มที่ถ้าลุกเขาไปฝั่งโน้นก็มีหลักป้ายแดงห้ามหยุดสุดทางจบอาจารย์ถึงไม่ยุ่งยากนะไม่ต้องยุ่งที่จะสบายได้เร็วใช้เวลา1 ปี 7 เดือน1 ปี 7 เดือน 15 วันเนี่ยแต่ว่าหลวงพ่อได้โดยปัญญาจึงขับรถไฟเอาหลวงพ่อนั้นมันได้แว่นก่อนลืมแว่นครั้งแรกได้สีชาไม่ใช่สีดำมันมาอยู่ที่ตาทั้งสองแล้วไม่รู้มาอย่างไรไอ้การของแว่นนั้นเป็นกลางดูไปก็รู้อีกไม่ต้องถามใครไอ้แว่นนี่มันปัญญาเป็นปัญญาเราได้ปัญญาแล้วก็โย7 วัน 8 วันแว่นเปลี่ยนใหม่อีกแล้วมาจากสีนั้นแล้วสีค่อยอ่อนขึ้นอย่างรายการอย่างเดิมมันเปลี่ยนเรื่อยจนกระทั่งการนี้เป็นโลหะเป็นสีทองแล้วกระจกของแว่นนั้นมองไม่รู้แต่เมื่อมองที่กรอบข้างกรอบมันจะรู้ว่ามีกระจกแว่นมันใสตอนนี้ปัญญาดีมากเห็นอะไรปุ๊บก็รู้ทันทีทั้งหมดที่ได้แว่นนะยังได้ทั้งหมด49 อันจนว่าเมื่อสุดท้ายยังได้อีกแว่นเมื่อตอนปีนี้ยังได้อีกอันมองไม่เห็นตัวแว่นแต่รู้ว่ามันมีกระจกคราวนี้ก็หลวงพ่อนั้นได้แว่นแล้วก็ได้ปืนสั้นบรรจุกระสุน1 นัดอันนี้มีคนก็ว่าปืนสั้นบรรจุมีกระสุน1 นัดแล้วถ้ายิงหมดลูกแล้วเราจะเอาอะไรมายิงวะมันก็บอกว่าลูกเอาเท่าไหร่ก็ได้ให้มีปืนจะเอากี่พันก็ได้ไอ้ที่มีกระสุนลูกเดียวนะหมายความว่าไอ้ปืน10 นัดก็คือบารมี10ได้บำเพ็ญมาเหมือนกันปืน10 นัดก็ไอ้ที่ลูกหาได้ก็คือไม่ว่ายิงแม่นมากลูกเดียวมันยิงถูกปัญหาทางต่างๆที่หลวงพ่อรู้มานั้นไม่ได้ถามใครหรอกยิงเราเองทั้งนั้นยิงเราแล้วว่าเป็นอย่างนั้นคือมีความเห็นว่าเป็นอย่างนั้นที่เห็นนิมิตนั้นแล้วก็อาศัยความสังเกตที่เราพบเราเห็นนั้นมันเป็นจริงอย่างที่เรารู้ไว้หรือเปล่ามันจริงทั้งสิ้นเรียนลูกเดียวก็ยิงพอเพราะไอ้ปืนลูกซองก็ได้ทั้งนั้นมีดดาบก็ได้พวกนี้ปัญญาทั้งนั้นแหละแต่ถ้าใครได้มีดอีโต้แล้วก็แย่แล้วบันไปเถอะถางไปเถอะจากนี้มันคงไม่มีพบ
แต่ถ้าใครได้แว่นไฟฉายอาจารย์ก็ได้2 กระบอกมาอยู่ในมือซ้ายมือขวาแล้วก็ที่รู้นั่นบอกไม่จำเป็นต้องเปิดไฟฉายนะรู้อย่างนั้นด้วยเปิดเมื่อไหร่ก็สว่างมานะแต่นี่ผู้ที่ไม่บำเพ็ญบารมีมาที่จะรู้อย่างนี้มันยากอาจารย์ก็รู้ว่าได้สั่งสมมามากตั้งแต่เป็นฤาษีมาเป็นมิจฉาทิฏฐิตั้งหลายกลับเป็นร้อยกลับแล้วเพิ่งมาเริ่มใสพระพุทธศาสนาเมื่อครั้งสมัยพระพุทธกัสสปเอาเป็นฤาษีอยู่นะพอนับถือพระพุทธศาสนามาชั่วพุทธันดรหนึ่งแล้วตั้งแต่พระพุทธเจ้านี่องค์ที่2นี่แหละมันก็ไม่ใช่น้อยแล้วนี่เป็นของนิมิตที่ถูกต้องแล้วเราผู้อาจารย์จะไม่บอกว่าพระอะไรไม่บอกที่ผู้ถามนิมิตถ้าบอกแล้วเดี๋ยวก็ไอ้ผู้ที่ปากไม่ค่อยสุกมีอยู่เสมอปากมากินปลาล่าบางอะไรบ้างเหม็นหรือไม่ก็ดีหมายความว่าอย่างนั้นมีปากน่ะเห็นเขาได้ดีไม่ใช่พรหมวิหารข้อที่3คือมุทิตาจิตเห็นเขาปฏิบัติทำได้ดีควรจะแสดงความยินดีกับเขาไม่ใช่ไปอิจฉาเขาคราวนี้ไอ้ปากปลาร่าเขามันว่ามันทนไม่ได้กลัวเขาจะดีกว่าตนเขาจะพูดทับถมหรือพูดยุแย่พูดใส่คล้ายใส่เรื่องหาเรื่องมันเป็นอย่างนั้นจึงไม่บอกชื่อคน แต่มันก็รู้ได้นะแต่รู้ได้ถ้าผู้เป็นเจ้าตัวไม่เป็นผู้โอ้อวดสงบนิ่งไว้ก็ไม่มีปัญหาเรารู้อะไรแล้วอย่าโอ้อวดรู้แล้วเฉพาะตนดีแล้วรักษาคุณธรรมที่ดีนั้นไว้เพื่อจะได้ใช้เป็นอาวุธตัดอาวุธต่อไปที่จะได้ต่อสู้กับมารกับกิเลสเป็นปัญหาที่ตอบฉบับหนึ่งอันนี้ฉบับที่2การหลวงพ่อ ผมจะสิ้นชีวิตเมื่อประสบอุบัติเหตุรถชนกันกระเด็นออกนอกรถศีรษะขวาดพื้นถนนหมอเล่าให้ฟังว่าสมองขาดออกซิเจนเป็นเวลา 2-3 นาทีหากขาดถึง5 นาทีคงตายไปแล้วฉะนั้นการได้มีชีวิตอยู่บวชเรียนเป็นศิษย์หลวงพ่อจึงนับว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งผมรู้ในสิ่งที่รู้ดังนี้ 1. หลวงพ่อมีเมตตาอบรมสั่งสอนดีแนะนำให้ศิษย์ปฏิบัติถูกต้องผมขอกราบสักการะด้วยความบริสุทธิ์และจริงใจขออนุโมทนาสาธุข้อ 2. ผมมีตัวรู้ด้วยโลกธรรมทั้งสมาธินิมิตสุบินนิมิตและจากการสังเกตสิ่งแวดล้อมนำมาคิดพิจารณาข้อ 3. เมื่อคืนวานผมขึ้นวิปัสสนาอิทธิบาท 4ปรากฏว่าตัวลอยสูงขึ้นดังพายุหมุนเป็นเกลียวเมื่อไปพละ 5ปรากฏกายแข็งไม่ปวดหลังปวดขาดังแต่ก่อนปรากฏว่ากายผมลอยบนเมฆที่ขาวสะอาดขาวกว่าที่มองเห็นอยู่มองต่อไปเห็นกวางสภาพเป็นหินสีบอกไม่ถูกจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีเทาก็ไม่ใช่มองต่อไปเห็นแมวสีขาวลายจิตดำเป็นแต้มสะอาดน่ารัก
ที่เห็นอยู่บนปุยเมฆทั้งนั้นเมื่อเป็นเด็กพ่อเคยเล่าให้ฟังถึงเหตุให้ชื่อเล่นว่าแมวเพราะตอนเกิดเสียงร้องผิดจากเด็กทั่วไปเป็นเสียงร้องแมวครับข้อ 4ผมมองลงมายังพื้นโลกในสภาพไม่สูงนักเห็นอาคารบ้านเรือนเป็นหมู่บ้านผิดจากสภาพบ้านเรือนที่เห็นโดยทั่วไปนี่การขึ้นอิทธิบาท4แล้วมีนิมิตอย่างนี้นั้นถูกต้องเพราะอิทธิบาทคืออิทธิฤทธิ์ห่อเหินเดินอากาศได้ที่เราขึ้นไปนั้นที่เห็นนั้นเป็นกายในกายของเราไปกายในของเราเป็นกายทิพย์มันก็แสดงอิทธิปาฏิหาริย์พอเดินอากาศจนเห็นดวงดาวเห็นดวงตะวันเห็นดวงจันทร์บางทีก็เห็นฤาษีบางทีก็เห็นเทพยดาเหาะผ่านหน้าเราสูงขึ้นไปอีกก็เห็นวิมานลอยอยู่ในอากาศพวกเขาเรียกว่าอากาศเทวดาพวกหนึ่งมีวิมานอยู่โดยกลางอากาศนี่แหละคือคุณของธรรมของอิทธิบาท4พละ5ที่เห็นนิมิตเรื่องแมวนั่นแล้วที่เราเกิดออกมาร้องเหมือนแมวอดีตชาตินั้นเราเป็นมาแล้วแมวนั่นเป็นอุปนิสัยติดมาเราเคยเกิดเป็นแมวมาที่เห็นกวางนี้มันที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนามฤคทายวันกรุงพาราณสีให้เราปฏิบัติไปเถอะเราก็จะได้พบสวนกวางแล้วอันนี้นิมิตที่สูงด้วยนี่มันคล้ายๆรูปหินเป็นรูปนิมิตเป็นอย่างนั้นถึงแมวก็เหมือนกันอาจารย์เคยพบแต่ไม่ใช่พบอย่างพบลูกแมว3 ตัวแล้วมีขวดโหลเปล่าปากกว้างโหลกลมๆไม่ใช่โหลปลอมๆคล้ายๆกับโหลเขาเลี้ยงปลามันตั้งอยู่ไม่มีน้ำแล้วก็ไอ้ลูกแมวมันก็ไล่เป็นสี3 สีไอ้ตัวหนึ่งมันกระโดดลงในโหลไอ้ตัวหนึ่งก็กระโดดลงไปตัวหนึ่งกระโดดออกมันเล่นอยู่อย่างนั้นเราก็นั่งดูมันเพลินอันนี้อย่าเพลินต้องละแล้วตามธรรมดาก็นิสัยอาจารย์นั้นรักพวกลูกแมวหมานี่ก็รักคราวนี้เราก็นั่งดูเพลินพอมันเพลินในรูปติดรูปเราก็ละทั้งนั้นแหละรูปอย่าติดที่เราห่อเหินเดินอากาศได้อยู่บนเมฆอะไรต่างๆถ้าเรารู้สึกพอใจแล้วเราก็ต้องละเนี่ยอย่าติดว่าดีว่าวิเศษเราก็จะไปติดอิทธิไปพระนิพพานไม่ได้พระนิพพานนั้นไม่ใช่ไปโดยฤทธิ์ไปโดยปัญญาแต่ถึงพระนิพพานได้ไปโดยปัญญาไม่ใช่ไปโดยอิทธิแต่ว่าอิทธิและก็พละ5หรือกำลังนี้ก็ต้องบำเพ็ญด้วยเพราะเป็นเครื่องช่วยให้เราต่อสู้กับทุกขเวทนาได้เพราะการปฏิบัติเพื่อพระนิพพานนั้นเราจะต้องผ่านทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสครั้งสุดท้ายที่เราจะหลุดจะพ้นข้ามถึงพระนิพพานได้จิตของเราร่างกายของเราในขณะนั้นจะมีอาการของความตายเกิดขึ้นให้เรารู้มันบีบคั้นที่จิตไม่มีที่เหลียวมองไปไหนที่จิตของเราที่เรียกว่าใจจะขาดนั่นแหละใจเหมือนจะขาดออกไปคราวนี้ตอนนี้แหละเป็นกิเลสมารมันดักหน้าเราอยู่
ที่จะให้เราข้ามถึงพระนิพพานได้เมื่อเราถูกบีบคั้นตอนแรกมันจะบีบคั้นทางกายก่อนมันเจ็บมันปวดไม่มีเลยถ้าไม่อดทนจริงๆทนไม่ได้จะต้องออกพอเจ็บที่กายแสนสาหัสแล้วพอที่มันเจ็บปวดที่กายของเรานั้นดับมันบีบคั้นที่จิตทีนี้ใจเหมือนจะขาดมันว้าเหววังเวงมันเกิดความกลัวตายล่ะแล้วมันก็รู้ด้วยคนที่จะตายนี่มีลักษณะอย่างนี้เองเรารู้ตัวเราเองตอนนี้แหละที่เราจะต้องมีจิตใจมั่นคงมีขันติมีความอดทนไม่ถอยตายก็คือตายถ้าเรายอมตายได้ก็หมายความว่าเป็นผู้ไม่ติดสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิด